นิทานสัตว์เรื่องลาหมาจิ้งจอกและสิงโตลากับหมาจิ้งจอกเป็นเพื่อนสนิทกันและมั่นคงในมิตรภาพระหว่างกันมานานแสนนานขณะที่ลาแทะเล็มหญ้าเขียวขจีหมาจิ้งจอกก็เขมือบไก่จากฟาร์มข้างเคียงหรือไม่ก็เนยแข็งนิดหน่อยจากโรงรีดนมวันหนึ่งมันได้เผชิญหน้ากับสิงโตอย่างไม่คาดฝันเจ้าลาตื่นกลัวยิ่งนักส่วนเจ้าหมาจิ้งจอกก็เก็บความพลันพรึงไว้ได้ข้าจะไปพูดกับเขาเองมันกล่าวและแล้วหมาจิ้งจอกก็เดินตรงไปหาสิงโตอย่างอาถรรพ์ท่านผู้สูงส่งมันกล่าวเสียงต่ำเพื่อไม่ให้ลาได้ยินข้ามีกลอุบายเด็ดๆอยู่ในหัวของข้าถ้าท่านสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายข้าก็จะหลอกเจ้าสัตว์หน้าโง่ไปยังหลุมที่มันหนีไปไหนไม่ได้แล้วท่านก็สามารถฉลองเหยื่อได้ตามความพอใจสิงโตเห็นดีเห็นงามหมาจิ้งจอกจึงกลับไปหาเจ้าลาข้าขอให้เขาสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายเราหมาจิ้งจอกกล่าวแต่มาเถอะข้ารู้ที่ซ่อนตัวได้อย่างดีจนกว่าเขาจะจากไปแล้วหมาจิ้งจอกก็นำลาไปยังหลุมลึกแต่ว่าเมื่อสิงโตเห็นเจ้าลาอยู่ในหลุมมันกลับตรงดิ่งเข้าไปขย้ำหมาจิ้งจอกที่ทรยศเสียก่อนเป็นอันดับแรกนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนทรยศมักจะถูกทรยศได้เสมอ